7สัญญาณเตือนนะคะว่าผิวหน้าของเราเป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็น sensitive skin นะคะที่จำเป็นต้องได้รับการบำรุงค่ะ1คือผิวแห้งลอกนะคะดื่มน้ำเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่ชุ่มชื้นนะคะ2คือมีผดหรือผื่นขึ้นนะคะจนคันจนต้องเกาเลยนะคะ3ก็คือโดนแดดนิดหน่อยก็รู้สึกผิวแดงหรือว่าแสบนะคะ4ก็คือหน้าแดงทุกครั้งที่ลองสกินแคร์ใหม่ๆนะคะ5ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอมแล้วรู้สึกระคายเคืองตลอดเลยนะคะ6ก็คือมีสิวอุดตันขึ้นง่าย7ก็คือสภาพผิวเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศค่ะสำหรับคนไข้ที่มีข้อสงสัยนะคะสามารถพบหมอได้ที่ธนพรคลินิกทุกสาขาเลยนะคะ